พอเข้าหน้าฝนที่ไรนะครับคำถามเดิมๆที่หลายคนในกรุงเทพคิดถึงก็กลับมาอีกครั้งปีนี้น้ำจะท่วมหนักอีกหรือเปล่าความกังวลนี้ก็ไม่แปลกเลยนะครับโดยเฉพาะเมื่อเรายังจำภาพมหาอุทกภัยครั้งใหญ่กันได้ดีวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลพยากรณ์สถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพปี 2568 กันแบบชัดๆเลยครับคำถามใหญ่ที่อยู่ในใจทุกคนเลยก็คือกรุงเทพกำลังจะเจอน้ำท่วมหนักๆแบบปี 2554 อีกครั้งหรือไม่เหตุการณ์ครั้งนั้นยังคงเป็นภาพจำของพวกเราหลายคนอยู่เลยใช่ไหมครับและนี่คือข่าวดีเบื้องต้นครับข้อมูลล่าสุดจาก GSDA หรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศเขาบอกว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมในกรุงเทพปีนี้มีแนวโน้มที่จะรุนแรงน้อยกว่าปี 54 ถึง 86% เลยทีเดียวโหเยอะมากแต่เดี๋ยวก่อนนะครับนั่นไม่ได้หมายความว่าทุกพื้นที่จะปลอดภัยเท่ากันโอเคเพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆนะครับวันนี้เราจะมาไล่ดูกันตั้งแต่ภาพรวมของปีนี้ไปจนถึงการถอดรหัสพื้นที่ที่เรียกว่าโซนไข่แดงพื้นที่ไหนเสี่ยงต่ำพื้นที่ไหนต้องระวังเป็นพิเศษและสุดท้ายก็คือแผนรับมือง่ายๆที่ทุกคนทำตามได้ครับเอาละครับมาเริ่มกันที่ภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมกรุงเทพปี 2568 กันก่อนเลยข้อมูลจาก GSDA เนี่ยเขาชี้เป้ามาเลยว่าถึงแม้สถานการณ์โดยรวมจะดีกว่าในอดีตมากแต่ความเสี่ยงหลักๆมันจะไปกระจุกตัวอยู่ในบางพื้นที่เท่านั้นซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าที่ไหนเป็นที่ไหนต่อมาเรามาถอดรหัสสิ่งที่หลายคนเรียกว่าโซนไข่แดงกันดีกว่าครับคือต้องบอกก่อนว่า GISDA เขาไม่ได้ใช้คำนี้นะครับแต่เป็นคำเปรียบเทียบที่ช่วยให้เราเห็นภาพของพื้นที่เสี่ยงต่ำที่ได้รับการป้องกันเป็นพิเศษได้ชัดเจนขึ้นมากเลยแล้วโซนเสี่ยงต่ำนี่มันคืออะไรกันแน่พูดง่ายๆเลยนะครับมันคือพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญที่มีการจัดการแบบพิเศษสุดๆทำให้โอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลานานๆเนี่ยน้อยมากๆต้องย้ำนะครับว่าไม่ได้แปลว่าฝนตกหนักแล้วน้ำจะไม่ท่วมเลยแต่ประเด็นสำคัญคือน้ำจะถูกระบายออกไปได้เร็วมากครับแล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้พื้นที่เหล่านี้ปลอดภัยกว่าที่อื่นหลักๆเลยมี3ปัจจัยครับ1คืออุโมงค์ระบายน้ำขนาดยักษ์อย่างอุโมงค์มักกะสันนั่นแหละครับ2คือระดับความสูงของพื้นที่เองที่โดยเฉลี่ยจะสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางอยู่แล้วและ3ก็คือแนวคันกั้นน้ำที่สร้างไว้อย่างแข็งแรงทั้ง3อย่างนี้ทำงานประสานกันเหมือนเป็นทีมเวิร์กเลยครับเอาล่ะครับมาถึงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยกันแล้วนั่นก็คือรายชื่อ5เขตในกรุงเทพที่ GISDA เขาพยากรณ์มาเลยว่ามีความเสี่ยงน้ำท่วมต่ำสุดๆแถมยังระบายน้ำได้เร็วที่สุดในปีนี้ด้วยครับ5เขตที่ว่านั้นก็ได้แก่เขตพญาไทราชเทวีปทุมวันสาทรและบางรักและคู่สุดท้ายที่น่าสนใจมากก็คือทุ่งครุและราชบูรณะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละพื้นที่เลยว่าทำไมพวกเขาถึงติดอันดับโอเคเรามาเจาะลึกกันอีกสักนิดดีกว่าครับว่าอะไรคือเกราะป้องกันของแต่ละเขตกันแน่เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันว่าข้อมูลนี้มันไม่ได้มาลอยๆนะครับแต่มีเหตุผลทางวิศวกรรมและภูมิศาสตร์รองรับอยู่จริงๆตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับอย่างเขตพญาไทเนี่ยเขาได้เปรียบจากภูมิประเทศที่เป็นที่นอนโดยธรรมชาติอยู่แล้วส่วนราชเทวีก็ได้อานิสงส์เต็มๆจากอุโมงค์ระบายน้ำมักกะสันขณะที่ปทุมวันก็มีระบบระบายน้ำความเร็วสูงสำหรับย่านธุรกิจโดยเฉพาะสาทรกับบางรักก็มีแนวคันกั้นน้ำที่แข็งแกร่งส่วนคู่ของทุ่งครุกับราชบูรณะทีเด็ดของเขาคือการจัดการน้ำที่คลองลัดโพอย่างมีประสิทธิภาพสุดๆครับจุดที่น่าสนใจมากๆเลยของปีนี้ก็คือการปรากฏตัวของเขตทุ่งครุและราชบูรณะนี่แหละครับหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะแต่ข้อมูลจาก GSDA ยืนยันเลยว่าการจัดการน้ำผ่านโครงการคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริทำให้2เขตนี้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยแบบพลิกความคาดหมายเลยเรียกว่าเป็นม้ามืดตัวจริงของปีนี้เลยครับแน่นอนครับเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์เราต้องพูดถึงอีกด้านหนึ่งด้วยนั่นก็คือพื้นที่ที่ยังคงมีความเสี่ยงสูงและจำเป็นต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพื่อให้การเตรียมตัวของเราครบคลุมและไม่ประมาทครับสไลด์นี้เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างแบบชัดๆเลยในโซนเสี่ยงต่ำนะครับน้ำจะระบายหมดในเวลาไม่เกิน2ชั่วโมงโดยระดับน้ำที่รอระบายก็อยู่แค่ประมาณ 0-15 เซนติเมตรแต่พอเป็นโซนเสี่ยงสูงปุ๊บโอ้โหมีโอกาสที่น้ำจะล้นตลิ่งได้เลยและอาจมีระดับน้ำท่วมขังสูงถึง 20-50 เซนติเมตรเลยทีเดียวต่างกันเยอะมากครับสำหรับพื้นที่เสี่ยงสูงที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษนะครับ GISDA เขาจะระบุไว้2กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกคือพื้นที่ที่อยู่นอกคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเช่นแถวดุสิตยานาวาและบางพลัดส่วนกลุ่มที่2ก็คือโซนที่เป็นเหมือนแอ่งรับน้ำทั้งฝั่งตะวันออกก็คือพวกลาดกระบังมีนบุรีและหนองจอกซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำโดยธรรมชาติอยู่แล้วครับมาถึงส่วนสุดท้ายและสำคัญที่สุดแล้วครับไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่ำหรือสูง
การเตรียมตัวรับมือไว้ก่อนเป็นสิ่งจำเป็นเสมอครับเรามาดูขั้นตอนง่ายๆกันครับว่ามีอะไรบ้างที่เราทำได้ แผนรับมือง่ายๆ มีแค่ 3 ข้อนี้เลยครับ ข้อแรกไม่ว่าจะอยู่โซนไหน ควรตรวจสอบข้อมูลสถานการณ์น้ำแบบเรียลไทม์จาก GS ชิดาทุกวันก่อนเดินทางครับ ข้อ 2สำหรับคนที่อยู่ในโซนเสี่ยงสูง การย้ายของมีค่าขึ้นที่สูง ยังคงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนเลยก็คือ อย่าชะล่าใจเด็ดขาดครับเพราะสภาพอากาศปีนี้มีความแปรปรวนสูงมากจริงๆ และสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดว่านอกเหนือจากการรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้าในปีนี้แล้ว ถ้าเรามองไปไกลกว่านั้น เราจะเตรียมความพร้อมของเมืองในระยะยาวเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นในอนาคตอย่างไร นี่คือโจทย์ใหญ่จริงๆครับที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไป